ตอนเช้าผมได้ยินวัวในคอกมันร้องพอเดินมาดูผลปรากฏว่าควายที่ผมเลี้ยงไว้นะครับมันแท้งลูกควายตัวนี้นะครับผมผสมพ่อพันธุ์ก้าวเจริญลงไปนะครับอายุครรภ์ได้6เดือนแล้วนะครับกำหนดคลอดประมาณเดือนธันวาคมก็มันแท้งลูกออกมาเป็นตัวผู้นะครับเห็นเพศชัดเจนเลยนะครับก็เสียดายนะครับท่านผู้ชมแต่เราเลี้ยงสัตว์นะครับมันมีเหตุการณ์ที่เราไม่คาดฝันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลานะครับสำหรับอาการเริ่มแรกก่อนที่ควายจะแท้งลูกจากที่ผมสังเกตเห็นก็คือผมเห็นเมือกมันไหลออกมาจากอวัยวะเพศนะครับเป็นเมือกสีใสๆผมก็นึกว่ามันเป็นเหตุการณ์ปกติของวัวควายที่มันตั้งท้องแล้วก็ท้องแก่นะครับหลังจากนั้นผมสังเกตดูนะครับก็จะเห็นเป็นเมือกสีข้นๆนะครับติดที่บริเวณอวัยวะเพศแล้วก็ตรงสะโพกของควายนะครับผมก็ไม่ชะล่าใจนะครับคิดว่ามันปกติเหมือนเดิมนะครับก่อนที่มันจะแท้งลูกนะครับ1 วันผมสังเกตเห็นควายเขาคล้ายๆจะท้องเสียนะครับก็ถ่ายเหลวผมก็นึกว่าอาจจะเกิดจากผมไปเกี่ยวหญ้าที่มันอ่อนแล้วก็เปียกฝนให้มันกินพอตอนเช้ามาผลปรากฏว่าควายมันแท้งลูกเสียแล้วนะครับก็เสียดายนะครับท่านผู้ชมสำหรับคนที่เลี้ยงวัวเลี้ยงควายถ้าเจอเหตุการณ์นี้นะครับเราต้องกลับไปเริ่มต้นที่1ใหม่นะครับสำหรับสาเหตุที่วัวควายมันแท้งลูกมันมีหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นการชนกันหรือควายมันเดินขึ้นที่ชันมากๆแต่ในเคสของผมจากที่ผมได้สอบถามคนที่มีความรู้นะครับหมอที่มาผสมเทียมให้หมอก็ถามผมนะครับว่าที่สวนพี่นี่แปลงหญ้าน้ำมันท่วมไหมผมก็บอกหมอว่ามันไม่ท่วมหมอสงสัยนะครับเพราะว่าถ้าแปลงหญ้าเราน้ำท่วมนะครับมันอาจจะมีสารเคมีที่มันอยู่ในน้ำนะครับจำพวกยาฆ่าหญ้ามันลอยมากับน้ำเวลาเราตัดหญ้าไปให้วัวควายเรากินมันอาจจะแท้งได้นะครับอันนี้ผมก็ตัดปัญหาไปเลยนะครับเพราะว่าที่สวนผมน้ำยังไม่ท่วมนะครับตอนที่มันแท้งลูกแต่ที่ผมให้น้ำหนักมากที่สุดนะครับที่ควายผมมันแท้งลูกผมคิดว่ามันน่าจะเกิดจากสารเคมีนะครับจำพวกยาฆ่าหญ้าเพราะว่าตอนที่มันจะแท้งลูกนะครับมันถ่ายเหลวนะครับมันท้องเสียซึ่งผมจะค่อนข้างระมัดระวังนะครับในเรื่องการใช้ยาในสวนผมไม่ใช้ยาฆ่าหญ้าเลยนะครับไม่ใช้สารเคมีแต่ที่ผมสงสัยเกี่ยวกับเรื่องยาฆ่าหญ้าเพราะว่าผมเอาวัวควายไปกินหญ้าในคลองที่อยู่หน้าสวนบริเวณที่ตั้งสวนผมนะครับมันจะอยู่ท้ายๆนะครับจากฝายส่งน้ำซึ่งด้านบนฝายส่งน้ำนะครับด้านบนเขาจะปลูกมันปลูกอ้อยผมคิดว่าอาจจะมีส่วนนะครับเพราะว่าพอฝนตกมาน้ำสารเคมีนะครับที่เขาพ่นอ้อยพ่นมันนะครับยาฆ่าหญ้ามันอาจจะไหลลงมาตามน้ำแล้วก็วัวควายมันไปกินน้ำในคลองนะครับหรือไปกินผักกระฉูดที่มันอยู่ในคลองมันอาจจะทำให้มันแท้งได้นะครับอันนี้เป็นความคิดของผมเองนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดถ้าเราจะเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเราต้องมีแปลงหญ้าเป็นของส่วนตัวนะครับถ้าเราจะไปเกี่ยวหญ้าจากที่อื่นนะครับจากภายนอกมาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเราไม่รู้ว่าแปลงหญ้าที่เราไปเกี่ยวมาเขาฉีดยาฆ่าหญ้าหรือเปล่านะครับยิ่งเป็นยาฆ่าหญ้าที่มันดูดซึมสมัยนี้อันตรายนะครับเพราะว่ามันไม่มีกลิ่นพอเขาฉีดไปแล้วกว่าที่หญ้ามันจะแสดงอาการใบเหลืองก็ใช้ระยะเวลาหลายวันนะครับถ้าเราไปเกี่ยวหญ้าบริเวณไร่มันไร่อ้อยที่เขาฉีดยาแล้วเราไม่รู้นะครับเอาไม่ให้วัวควายเรากินวัวควายเราตายได้นะครับ